สวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับช่อง Master Fucker นะครับมาเล่นหนูธรรมดาอยากเล่นแหลงพอดีว่าเพื่อนสามทุ่มเจอกันนะครับมีอะไรมากเนาะมันยิงมึงว่าโฟกมีแค่2 กระบอกอะกลัวไหมเรียนบ้างอยู่ทางไหนโอเคครับไม่มีอะไรมากคือแบบไงไม่รู้อะครับเบื่อเอาแล้วเจอกันว่ามียาบ่ถึงมาดิสวยยามาไม่อยากพูดมากนะครับแบบไงไม่รู้อ่ะเบื่อครับเบื่อเลยคนคำพูดเยอะแล้วทำไม่ได้กระเป๋าตังค์ครับไม่ได้มาครับเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเล่น AW ตอนเนี้ยทำภารกิจได้ผมไปอัพก่อนยังไม่ถึงก็3โอเคครับไปต่อครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับมาเล่นขำผมไม่ได้มาจริงจังต้องแหลงหนูไปจริงจังเล่นอย่างนี้ได้จริงจังก็โอ้โหไม่อยากไม่รู้ละแค่มาแล้วเว้ยเจ็บคลิปนี้ถ้าผมได้ที่หนึ่งก็ได้ก็ได้ลงประมาณ2-3 ทุ่มอย่างเงี้ยผมจะมาสุ่มครับผมจะมาเจอกล่อง68 บาทแล้วผมจะไปเติมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเรื่องเติมครับอย่างเงี้ยถ้าถูกมาผมวันเดียวเดี๋ยวยิงปืนยาให้มันยิงปืนยากัน6 ลูกแม่กูมี6 ลูกกูผิดเหรอฮะกูผิดว่างั้นกูมี6 ลูกมีคนอับเกาะเสียงอับเกาะเหรอเราไปอับอ่ะมึงอย่ามาอยู่จุ่มกันได้เด็ดส้มทำไมโอ้โหตัดเอา โอ้โห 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 โอ้โ
มาดิเมื่อกี้ผมขับรถเพลินนะครับมันอยู่ข้างหน้าปืนยาไปยิงให้หน่อยตายยังเหลือหลังหินมีแล้วทำไมเนี่ยตัวเจออยู่หลังหินนะนี่ไงว่ากันนั้นไหมอยู่ทางไหนบ่มีไอวอลมีบ่มาถึงมาตะกูดันไปมันเข้าไปในโรงงานค่อยเอ้าเหี้ยเฮาเหรียญหลังเนินกันได้เด้ผมหมอกอยู่ทางเฮาบ่มีระเบิดมันขังเจ้าของอ่ะเมืองทรายไว้เมืองทรายไว้มันขังเจ้าของอ่ะกูเห็นแล้วผลมันอยู่ทางผลนั่นแหละฟุกมันไปวิ่งไปทางซ้ายมึงละระวังเข้าไปแอบหลังเนินปะอยู่ไหน